ลิปนี้เหมาะสำหรับมือใหม่หรือใครอยากเริ่มวาดรูปแบบนี้คลิปนี้มุกมีเทคนิคมาฝากค่ะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะGood morning ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกินะคะวันนี้เราจะมาระบายสีน้ำแบบนี้กันนะคะก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่ามุกก็ไม่ได้เรียนจบอาร์ตมาก็ฝึกวาดรูปเองแต่ก็มีซื้อคอร์สออนไลน์เรียนบ้างแล้วก็ดูใน YouTube บ้างนะคะอาจจะไม่ได้มีความรู้ที่แน่นและแม่นยำมากเท่าไหร่แต่มุกจะแนะนำเทคนิคที่มุกรู้และใช้ในการวาดรูปในแบบของมุกเองส่วนใครที่เป็นมือใหม่และอยากเริ่มวาดคลิปนี้เหมาะมากค่ะเพราะมุกจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการวาดมาบอกด้วยค่ะมุกก็จะพูดบรรยายไประหว่างที่วาดรูปนะคะถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มวาดกันเลยค่ะนี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ในการวาดรูปนะคะกระดาษจะเป็นของแบรนด์อะไรก็ได้ค่ะแต่ส่วนตัวมุกเองชอบของแบรนด์นี้คือเป่าหงเล่มสีเขียวนะเพราะว่าจะมีเนื้อกระดาษหยาบปานกลางส่วนราคาก็ไม่ได้แพงมากค่ะแถมคุณภาพดีเกินคาดด้วยค่ะสีน้ำที่มุกใช้ก็จะปนกันไปที่ใช้ตอนนี้ก็จะมีแบรนด์ต่างๆที่แปะไว้ด้านล่างนะคะแต่ถ้าใครมีสีน้ำยี่ห้ออะไรก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะแต่ถ้าให้แนะนำใครอยากวาดขายแบบจริงจังหรืออยากได้งานเนียบก็แนะนำอันที่มุกได้บอกไปนะคะเนื้อสีเขาจะแน่นและเราไม่ต้องลงสีซ้ำหลายๆรอบส่วนภูกันใช้ได้ตามสะดวกเลยค่ะวันนี้มุกใช้เป็นของแบรนด์นี้นะคะและสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำมุกใช้แก้ว2ใบแก้วหนึ่งล้างภูกันอีกแก้วหนึ่งใช้ละลายสีค่ะและสุดท้ายคือทิชชู่หรือถ้าใครมีผ้าก็ใช้ผ้าได้ค่ะวันนี้แบบที่เราจะวาดก็จะเป็นลานนี้นะคะมุกถ่ายเก็บไว้ตอนไปญี่ปุ่นขั้นตอนการร่างมุกไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะคะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปขั้นตอนนี้เราก็จะมาลบรอยดินสอออกนิดนึงค่ะก่อนที่เราจะเริ่มลงสีมุกจะใช้กาวกั้นสีน้ำตัวนี้ทาบริเวณที่เราอยากให้มีพื้นที่สีขาวหรือบริเวณที่เราอยากเป็นว่างไว้นะคะตัวนี้เป็นภูกันที่ไม่ใช้แล้วนะคะเอามาใช้ทากาวกั้นสีน้ำค่ะมุกจะเริ่มลงสีจากหลอดไฟก่อนนะคะโดยจะใช้สีผสมกับน้ำเยอะๆทาบริเวณที่ไฟตกกระทบนะคะโดยบริเวณที่ใกล้กับหลอดไฟเราจะเว้นขาวไว้นะคะหรือไม่ก็ใช้สีที่อ่อนมากๆค่ะตอนนี้โมกำลังเริ่มแต้มสีของแผ่นไม้กระดานนะคะในบริเวณที่แสงไฟอาจจะตกกระทบไม่ถึงนะคะเราจะใช้สีที่อ่อนไล่ไปหาสีที่เข้มนะคะโดยเริ่มจากสีที่อ่อนก็จะใกล้บริเวณที่แสงไฟกระทบค่อยๆไล่ไประดับสีกลางไปหาสีเข้มนะคะจะเห็นได้ว่ามุกจะลงสีซ้ำไปหลายๆรอบเมื่อสีอีกชั้นแห้งมุกก็จะซ้ำอีกนะคะเพราะว่ามันจะทำให้ภาพของเราดูโกลว์ขึ้นมานะคะและการลงสีแสงไฟแบบนี้เราจะต้องลงซ้ำ 1-2 รอบหรือ3รอบเลยก็ได้นะคะและการใช้กระดาษที่หนาขึ้นก็จะไม่ทำให้กระดาษฉีกขาดง่ายและเปื่อยยุ่ยง่ายค่ะ every person that you meet.
จะเป็นการลงสีตัวหนังสือที่มีแสงกระทบนะคะว่ามุกลงสียังไงเราจะผสมสีที่เราต้องการก่อนค่ะโดยมุกจะผสมเป็น3ระดับคือสีอ่อนสีกลางแล้วก็ไปสีเข้มค่ะการลงสีก็ลงไปตามแสงที่ตกกระทบเลยค่ะคือส่วนไหนที่ใกล้กับแสงก็จะเป็นสีอ่อนไล่ไปกลางและส่วนที่ไม่โดนแสงหรือแสงน้อยก็จะเป็นสีเข้มไปเลยค่ะมันจะทำให้ภาพของเราดูเนียนขึ้นค่ะและมุกก็จะใช้เทคนิค3สีนี้ไล่ระดับสีอ่อนไปสีกลางสีกลางไปสีเข้มตามลำดับระบายให้ทั่วทั้งงานเลยค่ะนี่คือกาวกั้นสีน้ำที่เราระบายทิ้งไว้นะคะเราสามารถแกะออกได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการเก็บรายละเอียดนะคะมุกแนะนำปากกากันน้ำแบบนี้เพราะเราจะเก็บรายละเอียดในส่วนที่เล็กมากหรือตัดเส้นนะคะจะทำได้สะดวกและง่ายขึ้นค่ะปากกาสีขาวนี้ใช้ในการเขียนเพิ่มเติมในบริเวณที่เราอยากให้มีสีขาวหรือใช้เป็นไฮไลท์ก็ได้ค่ะและขั้นตอนสุดท้ายมุกจะใช้สีไม้ในการเพิ่ม texture ให้กับภาพค่ะ
จบกันไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะคลิปนี้ยาวมากและมุกตั้งใจทำมากๆค่ะขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจดูจนจบนะคะ ใครชอบคลิปแบบนี้มุกฝากกดไลค์และคอมเมนต์ด้านล่างบอกหน่อยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามช่องมุกไว้นะคะ จะได้ดูคลิปมุกอีกในเร็วๆนี้ค่ะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ เจอกับมุกใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย I look for a verse that I can't seem